วัสดีนะครับวันนี้พบกับช่องกินเที่ยวทำบายออสหล่อเต่าอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราอยู่กันที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับวันนี้เรามีทริปที่เราจะไปเที่ยวกันนะครับก็คือเราจะใช้มอเตอร์ไซค์นะครับขี่ไปเที่ยวกัน เส้นทางที่เราจะเดินทางไปวันนี้นะครับก็คือเส้นทางจากอำเภอหล่มสักผ่านไปทางลมเก่าแล้วก็วิ่งไปถึงภูเรือนะครับวันนี้ครับเป้าหมายเราอยู่กันที่ภูเรือเราจะใช้รถมอเตอร์ไซค์ไปด้วยกันทั้งหมด5 คันด้วยกันนะครับให้แนะนำตัวกันสักนิดนึงว่าขี่รถอะไรไปนะครับแนะนำตัวหน่อยครับสวัสดีครับบอมครับวันนี้ไปกันน้องๆเอาคลิก125ไอครับโอเคโอ้โหคันต่อไปครับดูใหม่ครับ150ไอครับนี่และนี่ก็คือ ER นะครับผมพาเจ้า ER คันโปรดของผมไปนะครับต่อไปครับแบงค์ครับฮาร์เลย์เดวิดสันสปอร์เตอร์เอสครับนี่โอ้โหตัวใหญ่สุดครับตัวนี้คันสุดท้ายครับผมอลาดิน1ครับเบอร์แมน400นี่นะครับเดี๋ยวเราก่อนจะไปถึงจุดหมายของเราเดี๋ยวเช้านี้เราต้องไปหาอะไรกินกันก่อนนะครับแล้วไปเจอกันนะครับระหว่างทางจะมีภาพบรรยากาศอะไรสวยๆบ้างนะครับไปตอนนี้เราถึงทางแยกที่จะออกมาอำเภอภูเรือนะครับเส้นที่วิ่งมาจากด่านซ้ายนะครับมันจะมาโผล่ตรง4 แยกให้เลี้ยวขวามาทางภูเรือแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปจังหวัดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปจุดหมายเราก่อนอุทยานแห่งชาติภูเรือนะครับแล้วเดี๋ยวขากลับมาเดี๋ยวเราจะมาแวะตรงอะไรพระธาตุศรีสองลักษณ์นะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มแวะปั๊มกันก่อนครับเจ็บตูดวันนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูเรือนะครับพอมาถึงตรงเจ้าหน้าที่แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องซื้อตั๋วเข้าอุทยานก่อนนะครับเมื่อยไหม
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึงตรงขี้ฝุ่นบานเลยครับ มาถึงยอดภูเรือนะครับ ด้วยระยะทางจากที่ทำการอุทยานมาถึงตรงจุดที่เขาต้องขึ้นรถไปอีกอยู่ประมาณ5กิโลนะครับแต่ตรงนี้ผมไม่รู้ว่าจะไปอีกกี่กิโลเพราะว่าเขาจะต้องให้นั่งรถ2แถวไปนะครับ ขึ้นแล้วครับมาแล้วขึ้นเลย นะครับแล้วไปขึ้นรถตรงไหนครับ เดี๋ยวมารับครับ อ๋อครับคนเท่าไหร่ครับนะ ไปกลับคนละ20 บาท คนละ20 ได้ขาเดียวก็ได้ลงคันไหนก็ได้ขาลงตลอดรถ ครั จะ บ วนตลอดครับ ถ้าไปขาเดียวไม่กลับก็10 บาท ครับ ขึ้น10ลง10 ถ้าไม่ลงอ่ะ ไม่ลงก็ถ้าเดินลงก็จ่ายขาเดียวถ้าจะเดินลงเขาเก็บเที่ยวเดียวเลยครับ20 ลุงก็บอกเก็บ20ไม่ขึ้นลงก็เรื่องของมัน อยากเดินลงก็ อันนี้เขาเก็บไปกลับหมดแล้ว อ๋อ ไหนก็ได้ครับจะอยู่สักชั่วโมง2-3 ชั่วโมงก็ได้ กิโลครับนะ 1 กิโล 1 กิโลครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ ที่เขาชาวบ้านหรือว่าทางที่ทำการอุทยานอะไรเนี่ยเขาก็มาเหมือนประมูลไว้นะขายของ ไม่ได้จะขายแล้วมั้งเนี่ย มาสายนี้แล้วลุยไอ้เบนไว้เบนไว้ เฮ้ยระวังเบน เบนไว้เบนไว้ อันนี้มีข้าวจี่ด้วย นี่เอาจะกินไข่กระทะ ไหนอะ นั่นน่ะร้านนู้นมีไข่กระทะ ไข่กระทะกับส้มเส้นตีน มีส้มตีนด้วยนะก็กูดูเขาเขียนต้มเส้นตีนไก่กูดูเป็นต้มส้มตีนนี่เขาอยู่ที่น้ำยังเดือดปุดๆอยู่ บริเวณนี้ก็จะเป็นร้านขายของเยอะเลยนะครับ ก็จะมีกาแฟมีข้าวต้ม มีไข่กระทะมีต้มเส้นตีนไก่ มีหมวกมีเสื้อกันหนาวให้ไว้บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ต้มเส้นตีนไก่แล้วดูเป็นต้มเส้นตีนไก่ เนี่ย อันนี้ ก็ ต้มเส้น จะเป็นร้าน ทำไมมันพองเหรอครับดูเส้นมันใหญ่อย่างนี้มันทำไมมันเส้นใหญ่จัดมัน ไม่เหมือน ก๋วย กั จั น บยวน ไม่ใช่จริงๆข้าวเปียกมันจะเส้นเล็กกว่านี้ป่ะ อันนี้ก๋วยจับยวนไม่ใช่ข้าวเปียก นี่แหละหมายถึงก็ที่ถามแม่ค้าว่ามันพองเหรอเลยเป็นอย่างนี้ หมกเรือ อะไรดีจ้าอะไรดีจ้า มี เตี๋ยวหมูตุ๋นจ้ะโจ๊กด้วย อันนี้โจ๊กหมดแล้ว เนี่ยไม่อยู่เลย เหลือ ปู นิ น ด หม้อ นึง เอาไข่กระทะเอื้อไข่กระทะอันหนึ่งกลายเป็นเท่าไหร่แล้ว ไข่กระทะเป็น3 อะไรนะไข่กระทะเป็น3 เอากาแฟร้อนแก้วหนึ่ง กาแฟร้อนแก้วหนึ่ง ป๊อกกี้ ไข่ท้า3แล้วก็เฟน ไก่ทะบวกอีก1ครับ เป็น4โอ้โหมันคิดกันนานยังวะเอาเป็น5ครบ เอาลงมาเพิ่มด้วย ต้องขึ้น2แถวขึ้นไปข้างบนประมาณ1กิโลนะครับ เสื้อคนละตัวแล้วล่ะอันนั้นปูทอง อันนี้ปูเรือไง มีไหมอะ ต้องเสื้อปูเรือคนละตัวแล้วล่ะ อ้าว โดยโปรดิวเซอร์ออสซื้อแจก กระปอนครับกระปอนมันมีสปอนเฮ้ยเขาเขียนสุดหนาวในสยามหนาวน้อยหนาวมากกว่าอินทนนท์ ถึงแล้วครับ ถึง นี่ แล้ว เขียนสุดหนาวในสยามสวยนี่คือสุดหนาวไม่ใช่หนาวสุด เว้ย เราดีใจ ไปจะอ้วกนะ จริงว่ะที่หนาวสุด 10 บาท ขึ้นคนละ10ลงก็คนละ10นะครับ เรียบร้อยเมื่อกี้ขึ้นไป10ลงมานี่10 20พอดีเลย หนูหูตะคนนี้เก่งเลย5 คนครับจ่ายไปเลยได้ไหม100จ่ายไปเลย แล้วเดี๋ยว แล้วตอนลง ได้อยู่ จะรู้ได้ไงตอนลง ลงกันไหนก็บอกเขา ลงไหนก็ได้ โอ ลง เค กันไหนก็บอกเขา ครับ ว่า5 คนนี้จ่ายแล้ว ครับผมจ่ายกับลุงแอด เรียกรถเบอร์อะไรมึงรู้ได้ไงแหละ เอาชื่อลุงแอดเชื่อผมดิ มั่ว ถึงแล้วครับ
อุทยานแห่งชาติภูเรือ ทำไมเดินแล้วมันเทลง นั่ง2 แถวมา หนีศูนย์วะ หนาวสุดในสยาม สุดหนาว แต่ยังไม่หนาวสุด ลมพัดแรงมากนะครับเวลาในนี้อากาศแดดอะร้อนนะครับ แต่อากาศมันเย็น ตกลงจะร้อนหรือจะเย็น ไอออสมึงไม่พูดซิปเดี๋ยวของกระเป๋าตรงกระเป๋าตังค์ก็ล่วงไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวก็หาเหมือนถุงมืออะหาแม่ง นี่เดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้พระก่อนนะครับ อยู่ในใต้เบาะ ขึ้นไปไหว้พระก่อน คนหายลงไปตอน โค นี้ ตรหมาคาบแม่งแก่แล้วไม่ยอมรับลืม ข้างบนนี้เขาก็จะมีองค์พระพุทธรูปนะครับไว้ให้สักการะบูชานะครับสำหรับผู้ที่ขึ้นมาบนยอดภูเรือนะครับผมก็หลังจากที่เราเดินบนอุทยานแห่งชาติภูเรือเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีจุดถ่ายรูปต่างๆนะรอบบริเวณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะนั่ง2 แถวลงกลับกันไปด้านล่างนะครับแล้วก็สถานที่ต่อไปที่เราจะไปก็คือเป็นเหมือนวัดอะไรสักอย่างหนึงที่เป็นโบสถ์มันเป็นไม้นะครับอยู่บนเขาลืมชื่อไปแล้วตะกี้แม่ค้าเขาก็บอกให้ฟังนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันว่าชื่อวัดอะไรแล้วมันจะสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวตามลงไปดูด้วยกันครับ